สวัสดีครับคลิปนี้มาชมหลักการหรือวิธีการใช้วงจรต่ำตัดเต็มต่อจ่ายกระแสสูงนะครับปกติแล้ววงจรต่ำตัดเต็มต่อสามารถจ่ายกระแสสูงได้ระดับหนึ่งนะครับตามสเปคเขาบอกว่าสามารถจ่ายได้ถึง20แอมป์สำหรับ16โวลต์ DC นะครับแต่ผมลองแล้วนะไม่ไหวครับผมลองจ่ายแค่10แอมป์12โวลต์ DC เองร้อนมากแตะไม่ได้เลยแทบจะพังอยู่แล้วนะครับก็เลยเอาใหม่เราจะไม่ใช้วิธีนี้ก็เลยออกแบบวิธีการใช้รีเลย์ไฮพาวเวอร์นะครับตัวนี้เป็นรีเลย์นะหาซื้อได้ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ100ต้นๆนะครับสังเกตดูขาใหญ่ตัวนี้ต้องใช้หางปลากับน็อตข้างในเป็นทองแดงใหญ่ๆ2เส้นนะครับถ้าเกิดเป็น100เนี่ย1เส้นใหญ่ถ้าเป็น200แอมป์เนี่ย2เส้นใหญ่แล้วก็หน้าสัมผัสที่ชิดกันได้สนิทเป๊ะๆเพื่อนำกระแสสูงนะครับโดยที่มี2ขั้วตรงนี้เป็นตัวสร้างแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อดูดหน้าสัมผัสเข้าหากันนี่คือหลักการของเขาโดยที่ผมจะใช้ตัววงจรต่ำตัดเต็มต่อเพื่อรับโวลต์จากตรงนี้เป็นโวลต์เดียวกันกับกระแสสูงที่จะจ่ายให้กับอีกชุดหนึ่งนี่แหละนะครับพอโวลต์2เส้นเนี่ยถึงจุดหนึ่งก็จะต่อวงจรถ้าเกิดลดลงมาต่ำกว่า12โวลต์ก็ให้ตัดวงจรก็จะมาทริกเกอร์ตัวนี้พอทริกเกอร์ตัวนี้วงจรมันก็จะต่อแล้วก็หยุดพร้อมกันนะครับจ่ายไฟออกมาเมื่อไหร่ก็คือต่อเส้นใหญ่เวลาที่ตัวนี้หยุดจ่ายไฟเมื่อไหร่วงจรเส้นใหญ่ที่นำกระแสอยู่ก็จะหยุดนี่คือหลักการของ High Power Relay นะครับนี่คือเป็นวิธีการเอามาประยุกต์นั่นเองหลายๆคนถ้าเกิดว่าต้องการจ่ายกระแสไฟของวงจรโซลาร์เซลล์วงจรแบตเตอรี่ที่เยอะๆเนี่ยครับคุณจะต่อโดยตรงไม่ได้ฉะนั้นคุณจะต้องใช้วงจรตัดเต็มต่อและไปขยายเพื่อที่จะใช้ Relay High Power แบบนี้นะครับมาทดสอบกันสำหรับวงจรนี้ผมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับผมมีไฟขาเข้าผมจะใช้ power supply ที่เป็น DC power supply ตัวนี้ในการจ่ายกระแสและโวลต์ออกมานะครับกระแสก็มาทางนี้ตัวนี้เป็นเส้นใหญ่มากเลยสายไฟนะครับแล้วก็มาทางนี้ผมแถบโวลต์ออกมาเพื่อที่จะมาจ่ายไฟให้กับตัวนี้ขาเข้าและขาออกมาให้ตัวกำเนิดสนามแม่เหล็กเพื่อควบคุมรีเลย์ตรงนี้นะครับโดยที่มีกระแสไฟคู่เส้นใหญ่เนี่ยวิ่งผ่านมาตัวนี้มีขั้วเพื่อที่จะเปิดปิดหน้าสัมผัสรีเลย์นะครับหลักการของเขาก็จะจ่ายไฟมาทางนี้แต่ผมเอาหลอดไฟมาต่อเพื่อให้เห็นภาพผมตั้งใจจะเอาวงจรนี้มานำกระแสสูงประมาณแค่10แอมป์ประมาณ10แอมป์นะครับ10แอมป์ของ12ถึง14โวลต์นั่นเองนะครับเป็นการถ่ายเทพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตไปหาลิเธียมไอออนนะครับซึ่งประมาณ 14.4 โวลต์ไปยัง 12.6 โวลต์โดยทำนองนี้ผมจะจ่ายไฟนะครับตอนนี้ผมจะจ่ายที่10โวลต์2แอมป์โดยประมาณจ่ายนะครับโอเคตอนนี้เขาตรวจสอบเจอว่าเป็น 10.8 โวลต์นะครับถ้าเกิดเกิน 13.1 เมื่อไหร่ผมตั้งเอาไว้ตัวนี้ตัดที่12ต่อที่12บวก1ก็เป็น13ซึ่งมีเศษด้วย 0.1 ด้วยนะครับก็เป็น12บวก1บวก 0.1 ก็เป็น 13.1 นะครับนี่คือหลักการของวงจรต่ำตัดเต็มต่อนะครับผมจะเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยครับ 13.1 เมื่อไหร่เขาก็จะต่อนะครับต่อเสร็จแล้วเขาจะหยุดหรือตัดไฟเมื่อต่ำกว่า12ตอนนี้ต่ออยู่นะถ้าเราเพิ่มไปเขาก็ไม่มีผลอะไรนะครับนี่นะครับตอนนี้ระบบวงจรต่ำตัดเต็มต่อจ่ายไฟออกทางพอร์ตนี้เอานะครับแล้วก็มาจ่ายไฟให้ขดลวดอยู่ในรีเลย์ขดลวดก็ไปดันให้หน้าสัมผัสแตะกัน2ขานี้แตะกันทำให้ไฟเส้นใหญ่2เส้นวิ่งผ่านตัวนี้มาหาหลอดไฟได้หลอดไฟกินไฟไม่เยอะครับตอนนี้ระบบก็ไม่ได้รองรับกระแสสูงอะไรแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณดึงกระแสสูงตัวนี้เขาก็รับได้นะครับรับได้เยอะมากตัวนี้รีเลย์รับได้100แอมป์นะครับแต่สายไฟตัวเนี้ยรับได้ประมาณ20แอมป์แต่ไม่ถึงหรอกผมกะว่าประมาณ10แอมป์ก็โอเคแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาลดโวลต์นะครับลดลงเรื่อยๆนี่นะครับต่ำกว่า12แป๊บหนึ่งวงจรดีเทคได้เขาก็หยุดจ่ายไฟไปแป๊บหนึ่งถึงแม้ว่าจะขึ้นมาอีกเขาก็ไม่มีผลนะครับเขาหยุดไปแล้วเพราะว่ามีการต่ำกว่า12ไปแล้วยกเลิกการจ่ายไฟไม่จ่ายไฟผ่านออกทางสายนี้แล้วทำให้ไม่มีกระแสไฟเลี้ยงรีเลย์นะครับเขาหยุดไปหน้าสัมผัสของทองแดงในนี้เขาก็แยกออกจากกัน
งดจ่ายไฟกระแสสูงครับนี่คือหลักการของวงจรต่ำตัดเต็มต่อเอาไว้ควบคุมการจ่ายกระแสสูงของรีเลย์เอาไปประยุกต์ใช้กับวงจรกระแสสูงจากแบตเตอรี่ไปยังแบตเตอรี่แบตเตอรี่ไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าแบตเตอรี่ไปยังตัวที่เป็นโซลาร์ชาร์จเจอร์อะไรพวกนี้ได้หมดครับก็เป็นหลักการนะเอาไปประยุกต์ใช้โดยมีวงจรควบคุมตัวนี้ก็ได้หรือจะเป็นวงจรอื่นก็ได้ครับไม่ใช่วงจรเต็มต่อก็ได้นะถ้าเกิดเป็นวงจรสวิตช์แมนนวลก็คือถ้าเกิดเปิดไฟออกมาเขาก็แตะถ้าเกิดเรากดสวิตช์ปิดไฟเขาก็แยกนะครับนี่คือหลักการของวงจรที่ควบคุมกระแสด้วยวงจรต่ำตัดเต็มต่อนะครับคุณสามารถเอาไปประยุกต์ได้สามารถเอาไปออกแบบได้ง่ายๆครับผมก็เอามาอธิบายแล้วก็ทำให้ดูตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปส่วนตรงนี้ก็ผมรีวิวไว้แล้วใช้งานได้ดีครับผมเอามาจ่ายกระแสเฉยๆเขามี2รุ่นนะรุ่นของการจ่ายไฟเฉยๆจ่ายโวลต์จ่ายกระแสแล้วก็มีรุ่นสามารถชาร์จได้ด้วยนับประจุการชาร์จได้ด้วยว่าเต็มเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับลองเลือกซื้อมาใช้งานได้สำหรับการใช้งานไอเดียของการใช้วงจรต่ำตัดเต็มต่อเพื่อควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้าแยกต่างหากโดยที่ไม่ผ่านวงจรตัวนี้ไม่ร้อนครับสัมผัสดูได้ก่อนหน้านี้ผมใช้ตัวเนี้ยรับกระแสสูงมันไม่ได้จริงๆมันร้อนแต่ปุ๊บเนี่ยมันจะพองเอามันร้อนมากร้อนขนาดนั้นคิดว่าอาจจะใช้ได้ไม่นานก็เลยอาศัยไอเดียใหม่ใช้ดีเลย์มาทำซึ่งปกติเขาก็ใช้หลักการนี้อยู่แล้วนะครับถ้าได้มีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบมาตอบคำถามให้นะครับหลักการง่ายๆเท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ